บทที่ 1 จะเปิดโทรศัพท์มือถือใหม่ของฉันได้อย่างไรเฮ้แอนนาฉันมีปัญหาในการหาวิธีเปิดโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ของฉันช่วยฉันได้ไหมแน่นอนจอห์นขั้นแรกให้ค้นหาปุ่มเปิดปิดที่ด้านข้างหรือด้านบนของโทรศัพท์ของคุณพบมันตอนนี้ฉันควรทำอย่างไรกดปุ่มเปิดปิดค้างไว้จนกว่าโทรศัพท์สั่นสะเทือนหรือหน้าจอสว่างขึ้นโอ้ฉันเห็นฉันจะลองเลยตอนนี้โทรศัพท์เปิดขึ้นหรือไม่ใช่ไหมหน้าจอสว่างขึ้นในขณะนี้งานที่ยอดเยี่ยมจอห์นตอนนี้คุณสามารถเริ่มสำรวจโทรศัพท์ใหม่ของคุณได้ขอบคุณแอนนาฉันขอขอบคุณความช่วยเหลือของคุณบทที่ 2 สุนัขหิวแอนนาดูเถอะสุนัขกำลังกินอะไรบางอย่างจากชามโอ้มันต้องหิวคุณให้อาหารอะไรมันกินอาหารสุนัขมันถูกสร้างขึ้นมาเป็นพิเศษสำหรับสุนัข มันเป็นแบรนด์หรือรสชาติที่เฉพาะเจาะจงหรือไม่ใช่มันเป็นแบรนด์ยอดนิยมที่เรียกว่า Happy PWS อันนี้เป็นรสไก่ สุนัขสนุกไหม ใช่ดูเหมือนจะชอบมันจริงๆ มันเหวี่ยงหางขณะรับประทานอาหาร นั่นเป็นสัญญาณที่ดีมันจะต้องมีรสชาติอร่อยสำหรับสุนัข ฉันก็คิดเช่นกันสิ่งสำคัญคือต้องให้อาหารที่พวกเขาชอบและมีคุณค่าทางโภชนาการ แน่นอนคุณควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ให้น้ำจืดให้สุนัขดื่ม แน่นอนฉันตรวจสอบให้แน่ใจว่ามีชามน้ำอยู่ใกล้เคียงเสมอ นั่นยอดเยี่ยมมากสุนัขจำเป็นต้องให้ความชุ่มชื้นโดยเฉพาะหลังรับประทานอาหาร ฉันเห็นด้วยสิ่งสำคัญคือต้องดูแลความต้องการพื้นฐานของพวกเขาและตรวจสอบให้แน่ใจว่าพวกเขามีอาหารที่สมดุล คุณให้อาหารสุนัขบ่อยแค่ไหน ฉันมักจะให้อาหารวันละ2 ครั้งในตอนเช้าและ1 ครั้งในตอนเย็น ฟังดูเหมือนตารางเวลาที่ดีเวลาให้อาหารเป็นประจำช่วยสร้างกิจวัตรสำหรับสุนัข ใช่มันช่วยรักษาความอยากอาหารและการย่อยอาหาร มีอะไรอีกบ้างที่คุณต้องพิจารณาเมื่อให้อาหารสุนัข สิ่งสำคัญคือต้องปฏิบัติตามขนาดส่วนที่แนะนำสำหรับสายพันธุ์และอายุของพวกเขา นั่นเป็นความจริงการให้อาหารมากเกินไปหรือให้อาหารน้อยอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพ แน่นอนฉันปรึกษาสัตวแพทย์เสมอเพื่อให้แน่ใจว่าฉันจัดหาอาหารในปริมาณที่เหมาะสม นั่นเป็นแนวทางที่มีความรับผิดชอบเป็นการดีเสมอที่จะขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ฉันต้องการให้แน่ใจว่าสุนัขมีสุขภาพดีและมีความสุข มันยอดเยี่ยมมากจอห์นฉันแน่ใจว่าสุนัขจะชื่นชมการดูแลและความใส่ใจของคุณ ขอบคุณแอนนามันเป็นความสุขที่ได้มีเพื่อนขนฟูที่จะดูแล ฉันเห็นสิ่งนั้นสัตว์เลี้ยงนำความสุขและความเป็นเพื่อนมาสู่ชีวิตของเรา พวกเขาทำอย่างแน่นอนมันเป็นความผูกพันพิเศษที่เราแบ่งปันกับเพื่อนสัตว์ของเรา เอาล่ะค่ะจอห์นสุนัขโชคดีที่มีคุณ ฉันจะทำเธอแอนนาขอบคุณสำหรับคำพูดที่ใจดี และที่แชทกับฉันเกี่ยวกับเวลาอาหารของสุนัข บทที่ 3 เรียนรู้การเล่นเปียโน แอนนาฉันกำลังคิดที่จะเรียนรู้ที่จะเล่นเปียโนดูเหมือนเป็นเครื่องดนตรีที่สนุก นั่นเป็นความคิดที่ดีจอห์นการเล่นเปียโนอาจเป็นงานอดิเรกที่ยอดเยี่ยม
ฉันควรเริ่มต้นที่ไหนคุณมีคำแนะนำสำหรับผู้เริ่มต้นหรือไม่ ฉันขอแนะนำให้หาครูเปียโนหรือลงทะเบียนเรียนที่โรงเรียนดนตรีพวกเขาสามารถแนะนำคุณผ่านพื้นฐานและช่วยให้คุณสร้างหลักฐานที่แข็งแกร่ง นั่นสมเหตุสมผลฉันจะมองหาครูหรือโรงเรียนดนตรีใกล้ฉัน การเรียนรู้การอ่านแผ่นเพลงเป็นทักษะที่จำเป็นสำหรับการเล่นเปียโนมันเหมือนกับภาษาดนตรีที่คุณจะต้องเข้าใจ การอ่านแผ่นเพลงฟังดูท้าทาย แต่ฉันพร้อมรับความท้าทายฉันจะฝึกและดีขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป นั่นคือวิญญาณจรด้วยการฝึกฝนคุณจะรู้สึกสบายใจกับการอ่านแผ่นเพลง มีแบบฝึกหัดหรือเพลงเฉพาะที่คุณแนะนำสำหรับผู้เริ่มต้นหรือไม่ สำหรับผู้เริ่มต้นควรเริ่มต้นด้วยการออกกำลังกายง่ายๆที่มุ่งเน้นไปที่การประสานงานมือและความแข็งแรงของนิ้วคุณยังสามารถลองเรียนรู้เพลงที่เป็นมิตรสำหรับผู้เริ่มต้นเพื่อให้สิ่งต่างๆสนุกและน่าสนใจ ฉันจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้พบแบบฝึกหัดสำหรับผู้เริ่มต้นและเพลงเพื่อฝึกฝนคุณมีคำแนะนำเฉพาะหรือไม่ การออกกำลังกายสำหรับผู้เริ่มต้นแบบคลาสสิกอย่างหนึ่งคือการเล่นเครื่องช่างช่วยในการประสานงานนิ้วสำหรับเพลงทวิงเคิลลิตเติ้ลสตาร์เป็นเพลงที่ได้รับความนิยมในการเริ่มต้น ฉันจะเพิ่มเครื่องชั่งและ Twinkle Little Star ลงในกิจวัตรการฝึกของฉันอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับคำแนะนำแอนนา ยินดีต้อนรับคุณจอนอย่าลืมฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอแม้ว่าจะใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีในแต่ละวันความสม่ำเสมอเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาทักษะเปียโนของคุณ ฉันจะจำสิ่งนั้นไว้ฉันตื่นเต้นที่จะเริ่มการเดินทางทางดนตรีนี้ และเห็นความคืบหน้าของฉันเมื่อเวลาผ่านไป ฉันตื่นเต้นกับคุณเช่นกันจอนการเล่นเปียโนสามารถนำมาซึ่งความสุขและความพึงพอใจได้มากเพลิดเพลินกับกระบวนการและสนุกกับมัน ฉันจะทำเธอแอนนาขอบคุณสำหรับแรงจูงใจและคำแนะนำของคุณฉันรอไม่ไหวที่จะเล่นเพลงโปรดบนเปียโนสักวันหนึ่ง ยินดีต้อนรับคุณจอนฉันเชื่อในตัวคุณฝึกฝนต่อไปและคุณจะบรรลุเป้าหมายทางดนตรีของคุณบทที่ 4 คุณเห็นแมวของฉันหรือไม่ แอนนาคุณเห็นแมวของฉันไหม ฉันหาเธอไม่ไหนเลย โอ้ไม่จอนครั้งสุดท้ายที่คุณเห็นเธอเมื่อไหร่ ฉันเห็นเธอในตอนเช้าแต่เธอหายไปหลังจากนั้น มาค้นหาบ้านด้วยกันเธอบางครั้งแมวสามารถซ่อนตัวในสถานที่ที่ไม่คาดคิด ความคิดที่ดีฉันจะตรวจสอบห้องนั่งเล่นในขณะที่คุณค้นหาห้องครัว ฉันไม่เห็นเธอในห้องครัวบางทีเธออาจซ่อนอยู่ใต้เตียงหรือหลังเฟอร์นิเจอร์ ฉันจะไปตรวจสอบห้องนอนแล้วดูว่าเธออยู่ที่นั่นหรือไม่ โชคดีไหมจอน ไม่เธอไม่อยู่ในห้องนอนเช่นกันเธอจะอยู่ที่ไหน แมวสามารถหาพื้นที่ขนาดเล็กเพื่อซ่อนตัวได้ดีมากลองคิดเหมือนแมวและมองในจุดที่สะดวกสบาย คุณพูดถูกบางทีเธออาจอยู่ในตู้เสื้อผ้าหรือหลังม่าน มีสัญญาณอะไรบ้างของเธอ ฉันพบเธอถูกม้วนงออยู่ในมุมที่สะดวกสบายของตู้เสื้อผ้า นั่นคือความโล่งใจแมวชอบหาสถานที่ที่สะดวกสบายในการงีบ ฉันดีใจที่เธอปลอดภัยฉันกำลังกังวล มันเป็นความคิดที่ดีเสมอที่จะตรวจสอบจุดซ่อนตัวทั้งหมดเมื่อคุณไม่พบแมว ฉันจะจำสิ่งนั้นในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของคุณแอนนา
ไม่มีปัญหาจอนฉันดีใจที่เราพบเธอแมวอาจค่อนข้างซื่อสัตย์พวกเขาทำให้เราอยู่บนนิ้วเท้าอย่างแน่นอนฉันแค่มีความสุขที่เธอกลับมาแล้วให้กอดพิเศษให้เธอเพื่อให้เธอรู้ว่าเธอเป็นที่รักแน่นอนเธอสมควรได้รับความรักและความสนใจทั้งหมดบทที่5ฉันต้องต้มน้แอนนาฉันต้องต้มน้ำสักหน่อยคุณรู้วิธีทำหรือไม่ำใช่จอนน้ำเดือดค่อนข้างง่ายขั้นแรกให้เติมน้ำในกาต้มน้ำหรือหม้อฉันควรใส่น้ำมากแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการน้ำต้มมากแค่ไหนกรอกข้อมูลตามความต้องการของคุณเข้าใจแล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรวางกาต้มน้ำหรือหม้อบนเตาหรือเตาไฟฟ้าฉันควรเปิดเตาตอนนี้หรือไม่ ใช้หมุนปุ่มให้ตั้งค่าความร้อนปานกลางหรือสูงแล้วล่ะ รอให้น้ำร้อนขึ้นคุณจะเห็นฟองอากาศก่อตัวขึ้นและขึ้นสู่พื้นผิว โดยปกติจะใช้เวลานานแค่ไหนในการต้ม มันแตกต่างกันแต่โดยทั่วไปจะใช้เวลา 2-3 นาทีกว่าน้ำจะต้มเมื่อมันเดือดแล้วฉันจะทำอย่างไร เมื่อน้ำต้มขึ้นคุณสามารถปิดเตาหรือนำหม้อออกจากแหล่งความร้อนฉันต้องรอให้เย็นลงก่อนใช้งานหรือไม่ ใช่สิ่งสำคัญคือต้องปล่อยให้น้ำต้มเย็นลงก่อนใช้งานน้ำร้อนอาจเป็นอันตรายได้ฉันจะเร่งกระบวนการระบายความร้อนได้อย่างไร คุณสามารถถ่ายโอน้ำต้ามไปยังภาชนะอื่นเช่นเหยือกทนความร้อนหรือแก้วเพื่อช่วยให้เย็นลงได้เร็วขึ้นนั่นเป็นความคิดที่ดีเคล็ดลับอื่น ๆ ที่ฉันควรรู้เกี่ยวกับน้ำเดือด สิ่งสำคัญคือต้องใช้น้ำดื่มสะอาดสำหรับต้มและจัดการน้ำเดือดด้วยความระมัดระวังเสมอเพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุหรือไม่ ฉันจะจำสิ่งนั้นไว้ความปลอดภัยก่อนขอบคุณสำหรับคำแนะนำแอนนา ยินดีต้อนรับคุณจอน้ำเดือดเป็นทักษะพื้นฐานในครัวที่มีประโยชน์สำหรับวัตถุประสงค์ต่างฉันขอขอบคุณคำแนะนำของคุณตอนนี้ ฉันสามารถต้มน้ำได้อย่างมั่นใจเมื่อใดก็ตามที่ฉันต้องการ ๆ ยอดเยี่ยมที่จะได้ยินจอรักษาความปลอดภัยและเพลิดเพลินกับการใช้น้ำต้มของคุณ ฉันจะทำเธอแอนนาขอบคุณอีกครั้งสำหรับความช่วยเหลือของคุณ บทที่ 6 ฉันกำลังสอบขับขี่ของฉันกำลังจะมาถึง แอนนาฉันกำลังสอบขับขี่ของฉันกำลังจะมาแล้ว และฉันรู้สึกกังวลเคล็ดลับเกี่ยวกับวิธีการมีสมาธิ ไม่ต้องกังวลจอนฉันเข้าใจประสาทของคุณได้วิธีหนึ่งในการมีสมาธิคือการสร้างตารางเรียนและยึดติดตาม ฟังดูเหมือนความคิดที่ดีฉันควรเรียนบ่อยแค่ไหน มุ่งเป้าไปที่การฝึกฝนเป็นประจำอาจเป็นเวลา1 ชั่วโมงในแต่ละวันเพื่อสร้างความรู้และทักษะของคุณ ฉันจะกำหนดตารางเวลาและจัดสรรเวลาเฉพาะสำหรับการเรียนฉันจะทำอะไรได้อีกบ้าง ค้นหาสถานที่ที่เงียบและสะดวกสบายในการเรียนปราศจากสิ่งรบกวน เช่น เสียงรบกวน หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ นั่นสมเหตุสมผลฉันจะสร้างสภาพแวดล้อมการศึกษาที่สงบแล้วการมุ่งเน้นระหว่างการสอบเองล่ะ การออกกำลังกายการหายใจลึกสามารถช่วยให้จิตใจสงบและเพิ่มโฟกัสหายใจเข้าลึกๆสัก 2-3 ครั้งก่อนและระหว่างการสอบ
ฉันจะจำไว้ว่าต้องหายใจเข้าลึกๆเพื่อสงบและเป็นศูนย์กลางมีอะไรอีก การสร้างภาพสามารถเป็นประโยชน์หลับตาและจินตนาการว่าตัวเองขับรถอย่างมั่นใจและสำเร็จการสอบให้สำเร็จ ฉันจะจินตนาการว่าตัวเองขับขี่อย่างราบรื่นและผ่านการสอบฟังดูเหมือนเทคนิคที่ยอดเยี่ยมมีพื้นที่เฉพาะที่ฉันควรมุ่งเน้นหรือไม่ ใส่ใจกับกฎของถนนสัญญาณจราจรและสัญญาณทำความคุ้นเคยกับการขับขี่ทั่วไปเช่นการเปลี่ยนเลนและการจอดรถ ฉันจะศึกษาพื้นที่เหล่านั้นในรายละเอียดการฝึกฝนก็สำคัญเช่นกันใช่ไหม แน่นอนฝึกการขับขี่เป็นประจำกับผู้ใหญ่ที่ได้รับใบอนุญาตและมุ่งเน้นไปที่พื้นที่ที่คุณพบว่าท้าทาย ฉันจะแน่ใจว่าจะได้รับการฝึกฝนมากมายทุกอย่างเกี่ยวกับการสร้างความมั่นใจเคล็ดลับในนาทีสุดท้ายสำหรับวันสอบจริงหรือไม่ นอนหลับสบายๆก่อนการสอบกินอาหารเช้าเพื่อสุขภาพและมาถึงสถานที่ทดสอบก่อนกำหนดเพื่อลดความเครียดในนาทีสุดท้าย ฉันจะจัดลำดับความสำคัญของการนอนหลับและทานอาหารเช้าที่มีคุณค่าทางโภชนาการการมีทันเวลาเป็นสิ่งสำคัญเช่นกันขอบคุณสำหรับคำแนะนำทั้งหมดแอนนายินดีต้อนรับคุณจรโปรดจำไว้ว่าความมั่นใจมาพร้อมกับการเตรียมตัวเชื่อในตัวเองและขอให้โชคดีในการสอบขับขี่ฉันขอขอบคุณการสนับสนุนและกำลังใจของคุณแอนนาฉันจะพยายามอย่างดีที่สุดและเข้าสู่การสอบด้วยความคิดเชิงบวก บทที่ 7 บ้านเกิดของคุณอยู่ที่ไหน แอนนาบ้านเกิดของคุณอยู่ที่ไหน ฉันอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ บ้านเกิดของฉันคือเมืองเล็กๆที่เรียกว่าโอวิลตั้งอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนีย โอ้ฟังดูน่ารักโอ๊กวิลเป็นที่รู้จักในเรื่องอะไร โอ๊กวิลเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องไรงุ่นและโรงงานไวน์ที่สวยงามเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบไวน์ นั่นต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่สวยงามมีสถานที่น่าสนใจอื่นๆที่โดดเด่นในโอ๊กวิลหรือไม่ ใช่เรายังมีย่านใจกลางเมืองที่มีเสน่ห์พร้อมร้านค้าร้านอาหารและหอศิลป์ที่ไม่เหมือนใครเป็นสถานที่ที่ดีในการสำรวจ ฉันสนุกกับการค้นพบสถานที่ใหม่ชุมชนในโอ๊กวิลเป็นอย่างไร ชุมชนในโอ๊กวิลมีความสัมพันธ์กันและเป็นมิตรมากผู้คนภาคภูมิใจในเมืองของพวกเขาและสนับสนุนธุรกิจในท้องถิ่น เป็นเรื่องดีเสมอที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่ผูกพันกันแน่นมีกิจกรรมประจำปีหรือเทศกาลในโอ๊กวิลหรือไม่ ใช่โอ๊กวิลเป็นเจ้าภาพจัดงานเทศกาลประจำปี ซึ่งผู้เข้าชมสามารถลิ้มรสไวน์หลากหลายชนิดจากไร่องุ่นท้องถิ่นมันเป็นกิจกรรมที่สนุกและมีชีวิตชีวา ฟังดูเหมือนเทศกาลที่ยอดเยี่ยมมีอะไรอีกที่ทำให้โอ๊กวิลเป็นพิเศษหรือไม่ โอ๊กวิลล้อมรอบด้วยภูมิทัศน์ที่งดงามและเนินเขาเป็นสถานที่ที่ดีสำหรับกิจกรรมกลางแจ้งเช่นการเดินป่าและปั่นจักรยาน ฉันชอบใช้เวลาในธรรมชาติโอ๊กวิลฟังดูเหมือนสถานที่ที่ฉันชอบเยี่ยมชมอาหารท้องถิ่นหรืออาหารท้องถิ่นที่ฉันควรลอง โอ๊กวิลเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องอาหารจากฟาร์มถึงโต๊ะคุณควรลองผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นสดและชีสฝีมืออย่างแน่นอน ฉันกำลังหิวแค่คิดถึงมันโอ๊กวิลละฟังดูเหมือนสถานที่ที่ยอดเยี่ยมในการใช้ชีวิตขอบคุณสำหรับการแบ่งปันแอนนายินดีต้อนรับคุณจรเป็นเรื่องยินดีที่ได้พูดถึงบ้านเกิดของฉันถ้าคุณมาเยือนฉันยินดีที่จะแสดงคุณไปรอบฮ่าฮะบทที่ 8 ฉันได้ยินว่าเมืองนี้มีสถานบันเทิงยามค่ำคืนที่ยอดเยี่ยม
แอนนาฉันได้ยินว่าเมืองนี้มีสถานบันเทิงยามค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมคุณเคยมีประสบการณ์หรือไม่ ใช่จอห์นสถานบันเทิงยามค่ำคืนที่นี่น่าทึ่งมีตัวเลือกมากมายสำหรับความบันเทิงและความสนุกสนาน ฟังดูน่าตื่นเต้น สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในเวลากลางคืนมีอะไรบ้าง มีคลับบาร์และเล้าที่มีชีวิตชีวา ซึ่งคุณสามารถเต้นรำฟังเพลงสด หรือเพลิดเพลินกับเครื่องดื่มกับเพื่อนฮ่าฮะ ฉันไม่ใช่นักเต้นมากนักแต่ฉันชอบฟังเพลงสด คำแนะนำเฉพาะใดๆหรือไม่ มีคลับแจ๊สแสนสบายๆในตัวเมืองที่มีนักดนตรีท้องถิ่นที่มีความสามารถเป็นจุดที่ยอดเยี่ยมในการผ่อนคลายและเพลิดเพลินกับดนตรี ฉันอยากสัมผัสกับดนตรีแจ๊สมาตลอดนับฉันเข้าไป มีประสบการณ์สถานบันเทิงยามค่ำคืนที่ไม่เหมือนใครอื่นๆหรือไม่ นอกจากนี้คุณยังสามารถพบปะดาดฟ้าพร้อมทิวทัศน์อันงดงามของเส้นขอบฟ้าของเมืองเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการผ่อนคลายและเพลิดเพลินกับบรรยากาศ ฟังดูน่าอัศจรรย์ฉันชอบวิวบนดาดฟ้าสถานที่เหล่านี้เปิดให้บริการดึกถึงตอนกลางคืนหรือไม่ ใช่หลายคนเปิดให้บริการช้าทำให้คุณเพลิดเพลินไปกับสถานบันเทิงยามค่ำคืนจนถึงตอนเช้า ฉันจะต้องวางแผนช่วงเย็นของฉันตามนั้นแล้วความปลอดภัยล่ะ โดยทั่วไปแล้วมันปลอดภัยไหมที่จะออกไปข้างนอกตอนกลางคืน สิ่งสำคัญคือต้องตระหนักถึงสภาพแวดล้อมของคุณ และใช้ความระมัดระวังที่จำเป็นยึดติดกับพื้นที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอและออกไปข้างนอกกับเพื่อนที่เชื่อถือได้ แน่นอนว่าความปลอดภัยเป็นอันดับแรกขอบคุณสำหรับการเตือนความจำฉันรอไม่ไหวที่จะสำรวจสถานบันเทิงยามค่ำคืนที่มีชีวิตชีวาของเมือง ยินดีต้อนรับคุณจอห์นฉันแน่ใจว่าคุณจะมีช่วงเวลาที่ดีเพียงอย่าลืมก้าวตัวเองและเพลิดเพลินกับความรับผิดอก แน่นอนฉันจะทำให้แน่ใจว่าจะมีค่ำคืนที่น่าจดจำและมีความรับผิดชอบขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกแอนนา ไม่มีปัญหาจอห์นมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมและใช้ประโยชน์สูงสุดจากสถานบันเทิงยามค่ำคืนที่มีชีวิตชีวาของเมือง บทที่ 9 คุณช้อปปิ้งออนไลน์จำนวนมากหรือไม่ แอนนาคุณช้อปปิ้งออนไลน์จำนวนมากหรือไม่ ใช่จอห์นการช้อปปิ้งออนไลน์สะดวกและมีตัวเลือกที่หลากหลาย ฉันกำลังคิดที่จะลองสักหน่อยการช้อปปิ้งออนไลน์ทำงานอย่างไร คุณเรียกดูเว็บไซต์หรือแอปเลือกรายการที่คุณต้องการเพิ่มลงในตะกร้าสินค้าและดำเนินการชำระเงิน การป้อนข้อมูลส่วนตัวและการชำระเงินออนไลน์ของฉันปลอดภัยหรือไม่ ร้านค้าออนไลน์ที่มีชื่อเสียงมีระบบการชำระเงินที่ปลอดภัยเพื่อปกป้องข้อมูลของคุณมองหาการชำระเงินที่ปลอดภัยและอ่านบทวิจารณ์ก่อนทำการซื้อ นั่นน่าเชื่อถือการช้อปปิ้งออนไลน์มีประโยชน์หรือไม่ แน่นอนการช้อปปิ้งออนไลน์ให้คุณสามารถเปรียบเทียบราคาอ่านบทวิจารณ์และช้อปปิ้งจากความสะดวกสบายในบ้านนอนของคุณ ฟังดูสะดวกมีข้อบกพร่องหรือไม่ บางครั้งคุณไม่สามารถลองสินค้าก่อนซื้อได้ และอาจมีความล่าช้าในการจัดส่งสิ่งสำคัญคือต้องตรวจสอบนโยบายการคืนสินค้าด้วย ฉันจะจำสิ่งนั้นไว้มีเคล็ดลับในการค้นหาข้อเสนอที่ดีที่สุดทางออนไลน์หรือไม่ มองหารหัสส่วนลดลงทะเบียนรับจดหมายข่าวและติดตามบัญชีโซเชียลมีเดียของร้านค้าโปรดของคุณเพื่อรับโปรโมชั่นและการขาย เคล็ดลับที่ดีการจัดส่งมักใช้เวลานานแค่ไหน ขึ้นอยู่กับร้านค้าและวิธีการจัดส่งบางคนมีตัวเลือกการจัดส่งที่รวดเร็วในขณะที่บางคนอาจใช้เวลานานขึ้น
ฉันจะตรวจสอบเวลาจัดส่งโดยประมาณก่อนทำการสั่งซื้อฉันสามารถคืนสินค้าได้หรือไม่หากฉันไม่พอใจร้านค้าออนไลน์หลายแห่งมีนโยบายการคืนสินค้าอ่านอย่างระมัดระวังเพื่อทำความเข้าใจกระบวนการคืนสินค้าและค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องฉันจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้อ่านนโยบายการคืนสินค้าคำแนะนำอื่นๆสำหรับนักช็อปออนไลน์มือใหม่ เริ่มต้นด้วยเว็บไซต์หรือร้านค้าที่เชื่อถือได้และเป็นที่รู้จักกันดีอ่านคำอธิบายผลิตภัณฑ์ตรวจสอบแผนภูมิขนาดและบทวิจารณ์ของลูกค้าเพื่อตัดสินใจอย่างมีข้อมูล ฉันจะดำเนินการตามขั้นตอนเหล่านั้นเพื่อให้แน่ใจว่าประสบการณ์การช้อปปิ้งออนไลน์ได้อย่างราบรื่นขอบคุณสำหรับคำแนะนำแอนนายินดีต้อนรับคุณจรมีความสุขในการช้อปปิ้งออนไลน์ หากคุณมีคำถามเพิ่มเติมอย่าลังเลที่จะถาม บทที่ 10 ฉันต้องซื้อบัตรโทรศัพท์ใหม่ แอนนาฉันต้องซื้อบัตรโทรศัพท์ใหม่คุณมีคำแนะนำหรือไม่แน่นอนจรคุณกำลังมองหาบัตรโทรศัพท์แบบไหนชำระเงินล่วงหน้า หรือแบบเติมเงิน ฉันชอบบัตรโทรศัพท์แบบเติมเงินฉันต้องการควบคุมค่าใช้จ่ายของฉันนั่นสมเหตุสมผลคุณกำลังมองหาเครือข่ายมือถือเฉพาะ หรือผู้ให้บริการที่เชื่อถือได้หรือไม่ ฉันไม่มีความชื่นชอบตราบใดที่ให้ความคุ้มครองที่ดีและราคาไม่แพงในกรณีนั้นฉันขอแนะนำให้ตรวจสอบแผนเติมเงินยอดนิยมจากผู้ให้บริการรายอื่นเพื่อเปรียบเทียบ ฉันจะเปรียบเทียบแผนได้อย่างไรมีปัจจัยเฉพาะที่ฉันควรพิจารณาหรือไม่มองหาปัจจัยต่างๆ เช่น การอนุญาตการโทร และข้อมูลระยะเวลาการใช้งานตัวเลือกการโทรระหว่างประเทศ และสิทธิประโยชน์เพิ่มเติม เช่น การโรลโอเวอร์ข้อมูลหรือเครดิตโบนัส ฉันจะคำนึงถึงปัจจัยเหล่านั้นในขณะที่เปรียบเทียบแผนมีร้านค้าหรือเว็บไซต์ที่ฉันควรเยี่ยมชมหรือไม่ คุณสามารถเยี่ยมชมเว็บไซต์ของผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือรายใหญ่ หรือไปที่ร้านค้าใกล้เคียงที่ขายบัตรโทรศัพท์ นั่นเป็นประโยชน์เมื่อฉันเลือกแผนแล้วฉันจะเปิดใช้งานการ์ดโทรศัพท์ได้อย่างไร กระบวนการเปิดใช้งานอาจแตกต่างกันไปแต่โดยปกติคุณสามารถเปิดใช้งานการ์ดได้ โดยทำตามคำแนะนำที่ให้ไว้ทั้งทางออนไลน์หรือโทรไปที่หมายเลขเฉพาะ ฉันจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างระมัดระวังฉันสามารถชาร์จบัตรเติมเงินในภายหลังได้หรือไม่หากฉันหมดเครดิต ใช้บัตรเติมเงินส่วนใหญ่ช่วยให้คุณสามารถชาร์จหรือเติมเครดิตได้คุณสามารถทำได้ทางออนไลน์ผ่านแอปมือถือหรือที่ร้านค้าที่ได้รับอนุญาต นั่นสะดวกฉันจะไม่ต้องซื้อบัตรใหม่ทุกครั้งที่ฉันหมดเครดิตมีค่าธรรมเนียมที่ซ่อนอยู่บ้างที่ฉันควรทราบหรือไม่ผู้ให้บริการบางรายอาจมีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม เช่น ค่าธรรมเนียมการเชื่อมต่อ หรือค่าบริการอ่านข้อกำหนด และเงื่อนไขเพื่อทำความเข้าใจค่าใช้จ่ายที่อาจเกิดขึ้นฉันจะอ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขอย่างละเอียดเพื่อหลีกเลี่ยงความประหลาดใจใดๆขอบคุณสำหรับคำแนะนำแอนนายินดีต้อนรับคุณจรฉันหวังว่าคุณจะพบบัตรโทรศัพท์ที่เหมาะสมที่ตรงกับความต้องการของคุณหากคุณมีคำถามเพิ่มเติมอย่าลังเลที่จะถาม บทที่ 11 ฉันกำลังมองหาตั๋วเครื่องบินราคาถูก แอนนาฉันกำลังวางแผนการเดินทางและฉันกำลังมองหาตั๋วเครื่องบินราคาถูกคุณมีเคล็ดลับหรือไม่ แน่นอนจรการค้นหาตั๋วเครื่องบินราคาถูกต้องใช้การวิจัยและความยืดหยุ่น ฉันควรเริ่มค้นหาตั๋วเครื่องบินราคาไม่แพงได้ที่ไหน เริ่มต้นด้วยการตรวจสอบเว็บไซต์การท่องเที่ยวออนไลน์ต่างๆ และเปรียบเทียบราคาของสายการบินต่างฉันควรจองโดยตรงผ่านเว็บไซต์ของสายการบินหรือใช้เว็บไซต์ของบุคคลที่3หรือไม่
ทั้งสองตัวเลือกเป็นไปได้บางครั้งเว็บไซต์ของบุคคลที่3เสนอข้อเสนอพิเศษแต่เป็นการดีที่จะเปรียบเทียบราคาบนเว็บไซต์ของสายการบินเช่นกันนั่นสมเหตุสมผลมีวันหรือเวลาใดบ้างที่เที่ยวบินมีแนวโน้มที่จะถูกกว่าหรือไม่ โดยทั่วไปเที่ยวบินในวันธรรมดาและเช้าตรู่หรือปลายคืนมักจะมีราคาถูกกว่าเวลาเดินทางสูงสุดฉันจะคำนึงถึงเรื่องนี้ในขณะที่วางแผนการเดินทางของฉันมีปัจจัยอื่น ๆ ที่อาจส่งผลต่อราคาตั๋วหรือไม่ ใช้ปัจจัยต่างๆ เช่น ช่วงเวลาของปีความต้องการของปลายทางและจำนวนการจองล่วงหน้าอาจส่งผลต่อราคาตั๋วเช่นกันฉันจะพยายามยืดหยุ่นกับวันที่เดินทางของฉัน และจองล่วงหน้ามีเคล็ดลับในการค้นหาโปรโมชั่นพิเศษหรือส่วนลดหรือไม่ ลงทะเบียนเพื่อรับจดหมายข่าวของสายการบินติดตามบัญชีโซเชียลมีเดียของพวกเขาและตั้งค่าการแจ้งเตือนค่าโดยสารเพื่อรับข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับโปรโมชั่นและราคาส่วนลดฉันจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าจะได้รับการอัปเดตและใช้ประโยชน์จากข้อเสนอพิเศษใด ๆ มีค่าธรรมเนียมที่ซ่อนอยู่บ้างที่ฉันควรระวังหรือไม่ ใช้โปรดทราบค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมเช่นค่าธรรมเนียมสัมภาระค่าธรรมเนียมการเลือกที่นั่งหรือค่าธรรมเนียมสำหรับการเปลี่ยนแปลงเที่ยวบินอ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขอย่างละเอียดฉันจะตรวจสอบข้อกำหนดและเงื่อนไขอีกครั้งเพื่อหลีกเลี่ยงค่าธรรมเนียมที่ไม่คาดคิดขอบคุณสำหรับการพูดคุยกันเถอะแอนนายินดีต้อนรับคุณจอห์นฉันหวังว่าคุณจะพบข้อเสนอที่ยอดเยี่ยมสำหรับตั๋วเครื่องบินของคุณขอให้มีทริปที่ยอดเยี่ยมบทที่12ฉันกำลังคิดที่จะหางานในช่วงฤดูร้อนแอนนาฉันกำลังคิดจะหางานในช่วงฤดูร้อนข้อเสนอแนะใด นั่นเป็นความคิดที่ดีจอห์นมีตัวเลือกมากมายสำหรับงานฤดูร้อนคุณสนใจงานประเภทใดๆ ฉันเปิดโอกาสที่แตกต่างกันงานฤดูร้อนทั่วไปสำหรับนักเรียนคืออะไร คุณสามารถพิจารณาทำงานเป็นผู้ช่วยชีวิตที่ปรึกษาค่ายผู้ร่วมค้าปลีกหรือแม้แต่เซิร์ฟเวอร์ร้านอาหารฟังดูน่าสนใจฉันจะหางานในฤดูร้อนได้อย่างไร คุณสามารถตรวจสอบกระดานงานออนไลน์หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นหรือเยี่ยมชมธุรกิจในพื้นที่ของคุณเพื่อสอบถามเกี่ยวกับตำแหน่งงานในฤดูร้อนฉันควรเตรียมประวัติย่อหรือจดหมายปะหน้าเมื่อสมัครงานฤดูร้อนหรือไม่ เป็นความคิดที่ดีที่จะเตรียมประวัติย่อแม้ว่าจะเป็นแบบง่ายๆที่เน้นทักษะและประสบการณ์ของคุณก็ตามฉันจะทำงานในการสร้างเรซูเม่เพื่อแสดงคุณสมบัติของฉันเคล็ดลับในการสัมภาษณ์งานหรือไม่ แต่งตัวอย่างเรียบร้อยทันเวลาและเตรียมพร้อมกับคำถามเกี่ยวกับงานนอกจากนี้เน้นจุดแข็งและความกระตือรือร้นของคุณในระหว่างการสัมภาษณ์ ฉันจะแต่งตัวอย่างมืออาชีพและแสดงความกระตือรือร้นของฉันสามารถคาดหวังว่าจะทำงานในช่วงฤดูร้อนได้กี่ชั่วโมง จำนวนชั่วโมงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับงาน และนายจ้างงานบางงานอาจมีเวลาพาร์ทไทม์ในขณะที่งานอื่นๆ อาจทำงานเต็มเวลา ฉันจะพิจารณาความพร้อมและความชอบของฉันก่อนที่จะยอมรับข้อเสนองานเป็นไปได้ไหมที่จะหางานฤดูร้อนที่เกี่ยวข้องกับสาขาการศึกษาของฉัน เป็นไปได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณกำลังศึกษาบางอย่างเฉพาะมองหาตำแหน่งฝึกงาน หรือตำแหน่งระดับเริ่มต้นที่สอดคล้องกับสาขาการศึกษาของคุณ นั่นจะดีมากการได้รับประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องจะเป็นประโยชน์มีใบรับรองหรือการฝึกอบรมที่ฉันควรพิจารณาหรือไม่ งานบางอย่างเช่นการรักษาชีวิต หรือทำงานกับเด็กอาจต้องได้รับการรับรอง หรือการฝึกอบรมเฉพาะเจาะจงตรวจสอบข้อกำหนดของงานล่วงหน้า ฉันจะวิจัยการรับรองและการฝึกอบรมที่จำเป็นเพื่อให้แน่ใจว่าฉันเป็นไปตามข้อกำหนดของงานขอบคุณสำหรับคำแนะนำแอนนา
ยินดีต้อนรับคุณจอห์นขอให้โชคดีกับการหางานในช่วงฤดูร้อนของคุณฉันแน่ใจว่าคุณจะพบโอกาสที่ยอดเยี่ยมบทที่13คุณมีประสบการณ์ในการจัดการคนหรือไม่ แอนนาคุณมีประสบการณ์ในการจัดการคนหรือไม่ ใช่จอห์นฉันมีประสบการณ์ในการจัดการทีมในงานก่อนหน้าของฉัน นั่นน่าประทับใจอะไรคือทักษะสำคัญที่จำเป็นสำหรับการจัดการบุคลากรที่มีประสิทธิภาพ การสื่อสารความเป็นผู้นำการแก้ปัญหา และความสามารถในการกระตุ้น และสนับสนุนสมาชิกในทีมมีความสำคัญ คุณจัดการกับความขัดแย้งภายในทีมได้อย่างไร สิ่งสำคัญคือต้องจัดการกับความขัดแย้งเร็วฟังทั้งสองฝ่าย และอำนวยความสะดวกในการสื่อสารแบบเปิดกว้าง และเคารพเพื่อหาข้อแก้ไข ฉันจะจำสิ่งนั้นไว้คุณกระตุ้นสมาชิกในทีมของคุณอย่างไร การตระหนักถึงความสำเร็จของพวกเขาให้ข้อเสนอแนะ และการสนับสนุน และการสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานเชิงบวกสามารถกระตุ้นให้สมาชิกในทีมได้ ฟังดูเหมือนแนวทางที่ยอดเยี่ยมคุณเคยจัดการกับพนักงานที่ยากลำบากมาก่อนหรือไม่ ใช่การจัดการพนักงานที่ยากลำบากเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการบุคลากรต้องใช้ความอดทนความเข้าใจ และการจัดการปัญหาอย่างมืออาชีพ คุณจะมั่นใจได้อย่างไรว่าสมาชิกในทีมทำงานเพื่อเป้าหมายร่วมกัน การกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนสื่อสารความคาดหวัง และการส่งเสริมสภาพแวดล้อมการทำงานร่วมกันจะช่วยให้สมาชิกในทีมเข้ากับวัตถุประสงค์ร่วมกัน แล้วการประเมินประสิทธิภาพล่ะคุณดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างไร การประเมินประสิทธิภาพเกี่ยวข้องกับการให้ข้อเสนอแนะที่สร้างสรรค์กำหนดเป้าหมาย และการพูดคุยเกี่ยวกับด้านการปรับปรุง และการเติบโตกับสมาชิกในทีม ฉันเห็นมีความท้าทายใดบ้างที่คุณต้องเผชิญในการจัดการคนหรือไม่ แต่ละทีมและสถานการณ์มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ดังนั้นความท้าทายอาจแตกต่างกันไปความท้าทายทั่วไป บางประการได้แก่การรักษาขวัญกำลังใจจัดการกับความขัดแย้ง และการจัดการบุคลิกที่หลากหลาย ฉันสามารถจินตนาการได้ว่ามันค่อนข้างท้าทายคำแนะนำใดบ้างสำหรับคนที่สนใจที่จะดำเนินอาชีพในการจัดการบุคลากรหรือไม่ พัฒนาทักษะระหว่างบุคคล และการสื่อสารของคุณแสวงหาโอกาสในการเป็นผู้นำ และจัดการโครงการ และเรียนรู้จากผู้จัดการที่มีประสบการณ์ ฉันจะทำงานเพื่อพัฒนาทักษะเหล่านั้นขอบคุณที่แบ่งปันข้อมูลเชิงลึกและประสบการณ์ของคุณแอนนา ยินดีต้อนรับคุณจอห์นหากคุณมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดการบุคลากรอย่าลังเลที่จะถาม บทที่ 14 คุณเคยไปเม็กซิโกซิตี้หรือไม่ แอนนาคุณเคยไปเม็กซิโกซิตี้หรือไม่ ใช่จอห์นฉันไปเม็กซิโกซิตี้เมื่อไม่กี่ปีก่อนเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวา และอุดมไปด้วยวัฒนธรรม ฟังดูน่าอัศจรรย์สถานที่ที่ต้องเยี่ยมชมในเม็กซิโกซิตี้มีอะไรบ้าง ศูนย์กลางประวัติศาสตร์สวนสาธารณะเชปาเทเพกพิพิธภัณฑ์ฟรีเดคอโลและซอชิมิโคเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในเม็กซิโกซิตี้ ฉันจะให้แน่ใจว่าจะเยี่ยมชมสถานที่เหล่านั้นมีอาหารท้องถิ่นที่ฉันควรลอง คุณต้องลองทาโก้อร่อย และเป็นอาหารหลักในอาหารเม็กซิกัน นอกจากนี้อย่าพลาดลองอาหารริมถนนแท้ ทาโก้ฟังดูน่าดึงดูดมีข้อกังวลด้านความปลอดภัยที่ฉันควรระวังหรือไม่ ๆ เช่นเดียวกับเมืองใหญ่สิ่งสำคัญ คือต้องระมัดระวังและตระหนักถึงสภาพแวดล้อมของคุณหลีกเลี่ยงพื้นที่โดดเดี่ยว และใช้ข้อควรระวังที่จำเป็น ฉันจะจดจำสิ่งนั้นและระมัดระวังอยู่เสมอระบบขนส่งสาธารณะในเม็กซิโกซิตี้เป็นอย่างไร
เม็กซิโกซิตี้มีระบบขนส่งสาธารณะที่กว้างขวางรวมถึงรถไฟใต้ดินและรถบัสเป็นวิธีที่สะดวกในการเดินทางรอบเมือง นั่นเป็นเรื่องดีที่จะรู้มีประเพณีหรือมารยาททางวัฒนธรรมที่ฉันควรระวังหรือไม่ ชาวเม็กซิกันโดยทั่วไปเป็นคนที่อบอุ่นและเป็นมิตรเป็นการสุภาพที่จะทักทายผู้คนด้วยการจับมือหรือก่อนนอกจากนี้ลองเรียนรู้วลีพื้นฐานภาษาสเปน 2-3 อย่าง ฉันจะพูดคุยกับภาษาสเปนของฉันและเคารพประเพณีท้องถิ่น มีช่วงเวลาที่ดีของปีในการเยี่ยมชมเม็กซิโกซิตี้หรือไม่ โดยทั่วไปสภาพอากาศจะไม่รุนแรงตลอดทั้งปีแต่ฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้เป็นฤดูกาลที่น่าพอใจที่จะเยี่ยมชมฤดูร้อนอาจร้อนและฤดูหนาวอาจหนาวเย็นในเวลากลางคืน ฉันจะวางแผนการเยี่ยมชมของฉันในช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือฤดูใบไม้ร่วงมีคำแนะนำเกี่ยวกับการเจรจาต่อรองหรือการเจรจาราคาในตลาดท้องถิ่น การต่อรองเป็นเรื่องปกติในตลาดท้องถิ่นเริ่มต้นด้วยการเสนอราคาที่ต่ำกว่าและเตรียมพร้อมที่จะเจรจากว่าคุณจะถึงราคาที่ตกลงกันร่วมกัน ฉันจะลองและทดสอบทักษะการต่อรองของฉันขอบคุณสำหรับเคล็ดลับแอนนา ยินดีต้อนรับคุณจอห์นฉันแน่ใจว่าคุณจะมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมในการสำรวจเม็กซิโกซิตี้หากคุณมีคำถามเพิ่มเติมอย่าลังเลที่จะถามบทที่ 15 คุณดูเกมบาสเกตบอลเมื่อคืนนี้หรือไม่ แอนนาคุณดูเกมบาสเกตบอลเมื่อคืนนี้ไหม มันรุนแรงมาก ใช่จอห์นฉันไม่สามารถถอดสายตาออกจากหน้าจอได้มันเป็นเกมที่น่าตื่นเต้นมาก ผู้เล่นน่าทึ่งทักษะและการทำงานเป็นทีมของพวกเขาได้รับการแสดงอย่างเต็มที่ ฉันรู้สึกประทับใจอย่างยิ่งกับความน่าทึ่งในไตรมาสที่ 3มันทำให้ฝูงชนทั้งคนขึ้นเท้า โอ้ฉันรู้ว่าคุณกำลังพูดถึงช่วงเวลาใด นั่นก็อยู่นอกจากโลกนี้มันจะถูกเล่นซ้ำอย่างแน่นอน แล้ว3ตัวชี้ที่เสียงดังกล่าวละมันเป็นภาพที่เปลี่ยนเกมที่ปิดผนึกชัยชนะให้กับทีมของพวกเขา แน่นอน มันเป็นภาพคลัตช์ที่ทำให้ทุกคนตกใจฝูงชนประตุมด้วยความยินดีเมื่อเข้าไป พลังงานในเวทีต้องน่าเหลือเชื่อฉันรู้สึกตื่นเต้นแม้ผ่านทีวี มันเป็นไฟฟ้า แฟนๆกำลังร้องเพลง และเชียร์ตลอดทั้งเกมมันสร้างบรรยากาศที่น่าทึ่ง ช่วงเวลาแบบนี้ทำให้ฉันรักบาสเกตบอลมากขึ้นความหลงใหลและความเข้มไม่มีใครเทียบได้ ฉันไม่สามารถยอมรับได้อีกบาสเกตบอลมีวิธีในการรวบรวมผู้คนเข้าด้วยกัน และสร้างช่วงเวลาที่น่าจดจคุณมีผู้เล่นคนโปรดจากเกมหรือไม่ ำ มันยากที่จะเลือกเพียงอย่างเดียวผู้เล่นแต่ละคนแสดงทักษะของตนในรูปแบบที่แตกต่างกันพวกเขาทั้งหมดมีส่วนร่วมในการแข่งขันที่น่าตื่นเต้น นั่นเป็นความจริงมันเป็นความพยายามร่วมกันที่ทำให้เกมน่าจดจำมาก ฉันไม่สามารถรอเกมต่อไปได้ฉันหวังว่าจะมีบทละครที่น่าตื่นเต้นมากขึ้น และช่วงเวลาที่น่าจดจำอยู่แล้ว ฉันด้วยจอห์นเรามาตรวจสอบให้แน่ใจว่าเราไม่พลาดมันจะเป็นการแข่งขันที่น่าทึ่งอีกครั้ง แน่นอน เราจะเตรียมป๊อปคอร์นของเราพร้อมและเพลิดเพลินกับทุกวินาทีของเกม ฟังดูเหมือนแผนมาเตรียมพร้อมสำหรับประสบการณ์บาสเกตบอลที่น่าตื่นเต้นอีกครั้ง บทที่ 16 คุณสังเกตเห็นไหมว่ามลพิษแย่แค่ไหนเมื่อเร็วๆนี้ แอนนาคุณสังเกตไหมว่ามลพิษแย่แค่ไหนเมื่อเร็วๆนี้ ใช่จอห์นมันค่อนข้างน่ากังวลคุณภาพอากาศดูเหมือนจะเสื่อมลง
คุณคิดว่าอะไรคือสาเหตุหลักของมลพิษ ปัจจัยต่างๆ เช่น การปล่อยมลพิษทางอุตสาหกรรมไอเสียรถยนต์ และการกำจัดของเสียที่ไม่เหมาะสมมีส่วนทำให้เกิดมลพิษ เป็นเรื่องน่าเศร้าที่เห็นผลกระทบที่มีต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของเรา แน่นอนมลพิษอาจส่งผลเสียต่อทั้งระบบนิเวศและความเป็นอยู่ที่ดีของมนุษย์ มีอะไรที่เราสามารถทำได้ในฐานะบุคคลเพื่อช่วยลดมลพิษหรือไม่ แน่นอนเราสามารถเริ่มต้นด้วยการอนุรักษ์พลังงานการใช้ระบบขนส่งสาธารณะและฝึกฝนการจัดการขยะที่เหมาะสม การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในนิสัยประจำวันของเราสามารถสร้างความแตกต่างได้ ใช่ไหมความพยายามทุกอย่างมีในสำคัญเมื่อพูดถึงการปกป้องสิ่งแวดล้อม มีการริเริ่มหรือนโยบายของรัฐบาลเพื่อแก้ไขมลพิษหรือไม่ รัฐบาลหลายแห่งได้ดำเนินการตามกฎระเบียบและโปรแกรมเพื่อลดมลพิษเช่นมาตรฐานการปล่อยมลพิษและมาตรการควบคุมมลพิษ นั่นเป็นแรงบันดาลใจที่จะได้ยินความร่วมมือระหว่างบุคคลชุมชนและรัฐบาลเป็นสิ่งสำคัญ แน่นอนต้องมีการดำเนินการร่วมกันเพื่อต่อสู้กับมลพิษอย่างมีประสิทธิภาพ คุณคิดว่าแคมเปญการรับรู้สามารถช่วยให้ความรู้แก่ผู้คนเกี่ยวกับความสำคัญของการลดมลพิษหรือไม่ ใช่การสร้างความตระหนักเป็นสิ่งสำคัญการศึกษาและข้อมูลสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับบุคคลในการเลือกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น สิ่งสำคัญคือต้องเผยแพร่คำและกระตุ้นให้ผู้อื่นเข้าร่วมความพยายาม แน่นอนเราทุกคนสามารถมีบทบาทในการสนับสนุนสภาพแวดล้อมที่สะอาดและดีต่อสุขภาพ มาเป็นตัวอย่างและตัดสินใจอย่างมีสติเพื่อลดมลพิษในชีวิตของเราเอง นั่นเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมจอนด้วยกันเราสามารถสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อโลกของเราได้ ฉันมีแรงจูงใจที่จะทำส่วนของฉันมาทำงานเพื่ออนาคตที่สะอาดและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกันเถอะ ฉันไม่สามารถยอมรับได้อีกโลกของเราสมควรได้รับการดูแลและความสนใจของเรา บทที่ 17 คุณมีแผนสำหรับวันแม่หรือไม่ แอนนาคุณมีแผนสำหรับวันแม่หรือไม่ ใช่จอนฉันกำลังวางแผนที่จะใช้เวลาทั้งวันกับแม่ของฉัน และแสดงให้เธอเห็นว่าฉันชื่นชมเธอมากแค่ไหน นั่นยอดเยี่ยมมากคุณวางแผนที่จะเฉลิมฉลองอย่างไร ฉันกำลังคิดที่จะพาเธอออกไปทานอาหารร้านที่ดี และมอบของขวัญที่รอบคอบให้เธอ ฟังดูเหมือนวิธีที่น่ารักในการเฉลิมฉลองคุณกำลังคิดที่จะได้รับของขวัญแบบไหน ฉันกำลังพิจารณาซื้อบัตรของขวัญสปาให้เธอสมควรได้รับการผ่อนคลายและปรนเปรียบ นั่นเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมคุณแม่สมควรได้รับการดูแลและผ่อนคลายเป็นพิเศษเสมอ แน่นอนพวกเขาทำอย่างมากเพื่อเรา และวันแม่เป็นเวลาที่สมบูรณ์แบบในการแสดงความกตัญญูของเรา ฉันเห็นด้วยสิ่งสำคัญคือต้องแสดงความรักและความชื่นชมต่อแม่ของเรา คุณวางแผนอะไรพิเศษสำหรับแม่ของคุณหรือเปล่าจอน ใช่ฉันต้องการทำให้เธอประหลาดใจด้วยอาหารเช้าบนเตียง และการ์ดที่เขียนด้วยลายมือแสดงความรักและขอบคุณ นั่นเป็นท่าทางที่จริงใจฉันแน่ใจว่าเธอจะชื่นชมมัน ฉันหวังว่าเป็นเช่นนั้นฉันต้องการทำให้เธอรู้สึกพิเศษและรักในวันแม่ นั่นคือสาระสำคัญของวันนี้ทำให้คุณแม่ของเรารู้สึกชื่นชอบและมีคุณค่า แน่นอนเราควรทำให้ทุกวันรู้สึกเหมือนวันแม่แต่เป็นเรื่องดีที่ได้มีวันอุทิศเพื่อเป็นเกียรติแก่พวกเขา ตกลงเป็นการเตือนความจำให้หยุดชั่วคราว และไตร่ตรองถึงบทบาทที่น่าทึ่งที่แม่ของเรามีในชีวิตของเรา
และสำหรับผู้ที่อาจไม่มีแม่อยู่ใกล้ๆมันเป็นโอกาสที่จะจดจำและเฉลิมฉลองความทรงจำของพวกเขา นั่นเป็นความรู้สึกที่สวยงามจอนวันแม่ยังสามารถเป็นช่วงเวลาแห่งการไตร่ตรองและการระลึก มาใช้ประโยชน์สูงสุดจากวันนี้ และแสดงความรักและความกตัญญูต่อคุณแม่ที่น่าทึ่งในชีวิตของเรา แน่นอนจอนสุขสันต์วันแม่กับคุณแม่ที่ยอดเยี่ยมทุกคนที่นั่น บทที่ 18 คุณเคยมีส่วนร่วมในสหภาพนักศึกษาหรือไม่ แอนนาคุณเคยมีส่วนร่วมในสหภาพนักศึกษาหรือไม่ ใช่จอนฉันเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพนักศึกษาในช่วงปีที่วิทยาลัย นั่นน่าสนใจ สหภาพนักศึกษาจัดกิจกรรมประเภทใด สหภาพนักศึกษาจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การประชุมทางสังคมเวิร์กช็อป และการระดมทุน ฟังดูน่าตื่นเต้นวัตถุประสงค์หลักของสหภาพนักศึกษาคืออะไร วัตถุประสงค์หลักคือการเป็นตัวแทน และสนับสนุนผลประโยชน์และสิทธิของนักเรียน สหภาพนักศึกษามีส่วนร่วมกับองค์กรนักศึกษาอย่างไร สหภาพนักศึกษามีส่วนร่วมกับนักเรียนผ่านการประชุมแบบสำรวจ และฟอรัมเปิดเพื่อรวบรวมข้อเสนอแนะ และแก้ไขข้อกังวล ดังนั้นจึงทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มสำหรับการได้ยินเสียงของนักเรียน แน่นอนมันให้เสียงร่วมกันสำหรับนักเรียน และส่งแนวคิด และความกังวลของพวกเขาไปยังฝ่ายบริหาร นั่นเป็นสิ่งสำคัญสมาชิกของสหภาพนักศึกษาได้รับการเลือกตั้งอย่างไร สมาชิกมักจะได้รับการเลือกตั้งผ่านกระบวนการลงคะแนนประชาธิปไตย ซึ่งนักเรียนโหวตให้ผู้สมัครที่ต้องการ มีโครงสร้างเฉพาะภายในสหภาพนักศึกษาหรือไม่ ใช่สหภาพนักศึกษาโดยทั่วไป จะมีประธานรองประธานรองประธานเฮรัญยิก และตัวแทนจากกลุ่มนักศึกษาหรือแผนกต่างๆ ประโยชน์บางประการของการมีส่วนร่วมในสหภาพนักศึกษาคืออะไร การมีส่วนร่วมในสหภาพนักศึกษาให้คุณสามารถพัฒนาทักษะความเป็นผู้นำสร้างผลกระทบเชิงบวก และสร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่ง ฟังดูเหมือนประสบการณ์อันมีค่านักเรียนสามารถเข้าร่วมสหภาพนักศึกษาได้หรือไม่ ใช่โดยปกตินักเรียนทุกคนสามารถเข้าร่วมสหภาพนักศึกษา และมีส่วนร่วมในกิจกรรมและความคิดริเริ่ม มีความท้าทายใด ๆ ที่สหภาพนักศึกษาเผชิญหรือไม่ ความท้าทายบางอย่างอาจรวมถึงการจัดการความคิดเห็นที่หลากหลายปรับสมดุลความต้องการของนักเรียน และการประสานงานโลจิสติกสำหรับกิจกรรม นักเรียนสามารถสนับสนุนสหภาพนักศึกษาได้อย่างไร นักเรียนสามารถสนับสนุนสหภาพโดยการมีส่วนร่วมในกิจกรรมแบ่งปันความคิดของตน และอาสาสมัครในโครงการต่างๆ นั่นยอดเยี่ยมมากเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักเรียนที่จะมีส่วนร่วมอย่างแข็งขัน และกำหนดประสบการณ์ในวิทยาลัยของพวกเขา แน่นอนสหภาพนักศึกษาเป็นแพลตฟอร์มให้นักเรียนมีอิทธิพล ต่อการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในวิทยาเขต ฉันได้รับแรงบันดาลใจที่จะมีส่วนร่วมในสหภาพนักศึกษาขอบคุณสำหรับการแบ่งปันแอนนา ยินดีต้อนรับคุณจอห์นมันเป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่าฉันแน่ใจว่าคุณจะสร้างความแตกต่าง บทที่ 19 คุณมีเคล็ดลับเกี่ยวกับวิธีประหยัดไฟฟ้าหรือไม่ แอนนาคุณมีเคล็ดลับเกี่ยวกับวิธีประหยัดไฟฟ้าหรือไม่ ใช่จอห์นมีขั้นตอนง่ายๆหลายขั้นตอนที่เราสามารถทำได้เพื่อประหยัดพลังงาน อะไรคือสิ่งแรกที่เราสามารถทำได้เพื่อลดการใช้ไฟฟ้า เราสามารถเริ่มต้นด้วยการปิดไฟ และเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ได้ใช้งาน เราสามารถเริ่มต้นด้วยการปิดไฟ และเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ได้ใช้งาน อะไรคือสิ่งแรกที่เราสามารถทำได้เพื่อลดการใช้ไฟฟ้า เราสามารถเริ่มต้นด้วยการปิดไฟ และเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ได้ใช้งาน นั่นเป็นวิธีที่ง่ายในการประหยัดพลังงานแล้วการใช้แสงธรรมชาติในระหว่างวันล่ะ
แน่นอนการเปิดผ้าม่านและผ้าม่านเพื่อปล่อยแสงแดดสามารถช่วยลดความต้องการแสงประดิษฐ์ได้ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ประหยัดพลังงานที่เราควรพิจารณาหรือไม่ ใช่การเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าประหยัดพลังงานที่มีคะแนน Energy Star สูงสามารถลดการใช้ไฟฟ้าได้อย่างมีนัยสำคัญ เป็นเรื่องดีที่รู้ว่าการเลือกอย่างชาญฉลาดเมื่อซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าสามารถสร้างความแตกต่างได้ เคล็ดลับอีกประการหนึ่งคือถอดปลั๊กอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือใช้ปลั๊กไฟพร้อมสวิตช์เพื่อป้องกันการใช้พลังงานสแตนด์บาย ฉันจะจำสิ่งนั้นไว้พลังงานสแตนด์บายมักจะไม่มีใครสังเกตเห็นแต่ยังคงใช้พลังงาน การใช้พัดลมเพดานแทนเครื่องปรับอากาศสามารถช่วยประหยัดไฟฟ้าได้ นั่นเป็นคำแนะนำที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสภาพอากาศที่ไม่รุนแรงแล้วระบบทำความร้อนของเราล่ะ การตั้งค่าเทอร์โมสแตตต่ำลง 2-3 องศาในฤดูหนาวและสูงกว่า 2-3 องศาในฤดูร้อนสามารถประหยัดพลังงานได้ ฉันจะปรับเทอร์โมสตัตตามและแต่งตัวให้สะดวกสบาย อีกวิธีในการประหยัดไฟฟ้าคือการซักเสื้อผ้าในน้ำเย็นแทนน้ำร้อนเมื่อใดก็ตามที่เป็นไปได้ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงง่ายๆที่สามารถสร้างความแตกต่างในการใช้พลังงานได้ นอกจากนี้ยังควรพิจารณาตัวเลือกแสงที่ประหยัดพลังงานเช่นหลอดไฟ LED หลอดไฟเลดมีอายุการใช้งานยาวนานขึ้น และใช้พลังงานน้อยลงใช่ไหม ใช่พวกมันประหยัดพลังงานมากกว่าเมื่อเทียบกับหลอดไส้แบบดั้งเดิม มีแนวทางปฏิบัติทั่วไปอื่นๆที่เราสามารถนำมาใช้เพื่อประหยัดไฟฟ้าได้หรือไม่ ใช่การใช้การระบายอากาศตามธรรมชาติฉนวนบ้านของเราอย่างเหมาะสม และการบำรุงรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างสม่ำเสมอสามารถช่วยประหยัดพลังงานได้ นั่นเป็นคำแนะนำที่ยอดเยี่ยมในการประหยัดไฟฟ้าเป็นประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมและกระเป๋าเงินของเรา แน่นอนจอนการอนุรักษ์พลังงานเป็นสถานการณ์ที่ชนะสำหรับทุกคน ฉันจะเริ่มใช้เคล็ดลับเหล่านี้ทันทีขอบคุณสำหรับการแบ่งปันแอนนา ยินดีต้อนรับคุณจอนทุกขั้นตอนเล็กๆ มีในสำคัญมาทำส่วนของเราในการประหยัดไฟฟ้ากันเถอะบทที่ 20 คุณสังเกตเห็นไหมว่ามหาวิทยาลัยของเราดีมากแค่ไหน แอนนาคุณสังเกตไหมว่ามหาวิทยาลัยของเราดีมากแค่ไหน ใช่จอนฉันประทับใจมากกับวิทยาเขตและสิ่งอำนวยความสะดวกของมัน อาคารมีความทันสมัยและได้รับการดูแลเป็นอย่างดี และพื้นที่วิทยาเขตได้รับการจัดภูมิทัศน์อย่างสวยงาม ฉันชอบว่ามีพื้นที่สีเขียวและสวนมากมายให้ผ่อนคลาย ห้องเรียนกว้างขวางและติดตั้งเทคโนโลยีล่าสุด ห้องสมุดก็ยอดเยี่ยมเช่นกันมีคอลเลกชันหนังสือและทรัพยากรมากมาย ฉันเห็นด้วยเป็นสถานที่ที่ดีสำหรับการศึกษาและวิจัย พนักงานของมหาวิทยาลัยเป็นมิตรและเต็มใจที่จะช่วยเหลือเสมอ นั่นเป็นความจริงพวกเขาทำให้ประสบการณ์ของมหาวิทยาลัยของเราดียิ่งขึ้น ฉันขอขอบคุณบริการนักเรียนต่างๆที่นำเสนอเช่นการให้คำปรึกษาและการแนะนำอาชีพ เป็นเรื่องที่น่าสงสัยที่จะรู้ว่าการสนับสนุนสามารถใช้ได้เมื่อเราต้องการ ฉันยังประทับใจกับกิจกรรมนอกหลักสูตรและสโมสรในวิทยาเขต พวกเขาให้โอกาสในการแสวงหาความหลงใหลของเรา และพบปะกับคนที่มีความคิดเหมือนกัน มหาวิทยาลัยจัดกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นตลอดทั้งปีเช่นกัน ใช่กิจกรรมเหล่านั้นสร้างบรรยากาศที่มีชีวิตชีวา และน่าสนใจในวิทยาเขต
มหาวิทยาลัยส่งเสริมความรู้สึกของชุมชนในหมู่นักเรียนอย่างแท้จริง แน่นอนเป็นสภาพแวดล้อมที่ต้อนรับและครอบคลุม ฉันขอบคุณที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยที่ดีเช่นนี้ ฉันด้วยจอห์นมาใช้ประโยชน์สูงสุดจากเวลาของเราที่นี่ และสร้างความทรงจำที่น่าจดจำกันเธอ แน่นอนแอนนาประสบการณ์ในมหาวิทยาลัยของเราเป็นสิ่งที่ต้องชื่นชอบ